วันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องอานาปานสติลงในรายละเอียดสักหน่อยว่าหมู่คณะเรานี่เข้าใจคำว่าอานาปานสตินี่มากน้อยแค่ไหนจะพูดเฉพาะในวงของนักภาวนาผู้ใดอยู่ในวงของนักภาวนาอาจจะพอเข้าใจได้บ้างแต่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจก็ฟังไว้ก่อนลองวิเคราะห์ดูเรามาคุยกันในเชิงวิเคราะห์ไม่ได้มาเทศนาแต่พูดกันในเชิงวิเคราะห์แล้วเรามาวิเคราะห์กันดูว่าไอ้ความเข้าใจในหลักของอานาปานสตินี่เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนมันเหลื่อมนิดเดียวเท่านั้นนะเป็นความคลาดเคลื่อนไปจากอานาปานสติเลยมันเหลื่อมนิดเดียวเบื้องต้นเราจะเข้าใจคำว่าอานาปานสตินี่คือการเพ่งจดจ่ออยู่ในลมโดยไม่เอาสิ่งอื่นใช้สายตาในการเพ่งสังเกตดูว่าเวลาเราหลับตาลงเราจะเอาสายตาเรามาเพ่งไว้ที่ปลายจมูกเพ่งคือมีการโฟกัสจดจ่อมันไม่ใช่จดจ่ออยู่ในลมเฉยแต่มันปฏิเสธสิ่งอื่นที่ปรากฏขึ้นยกตัวอย่างเช่นความคิดผุดขึ้นเราจะรู้สึกรำคาญเราจะรำคาญเราจะทุกข์เราจะรู้สึกว่ามันไม่สงบนี่ลักษณะของการเพ่งเราจึงมุ่งมาสู่การหยุดความคิดโดยใช้เจตนาในการหยุดบีบบังคับจิตให้ตั้งอยู่กับลมให้ได้โดยการเพ่งลงไปสิ่งนี้ยังไม่ใช่อานาปานสติยังไม่ใช่ถามว่าดูลมถูกไหมเป็นการดูลมเช่นกันแต่ยังไม่ใช่หัวใจหลักของอานาปานสติไม่ใช่แก่นสารแท้ของอานาปานสตินี่เป็นความคลาดเคลื่อนความเข้าใจของนักปฏิบัติภาวนาที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่มากในหลักของอานาปานสติแล้วอะไรคืออานาปานสติเรียนรู้ทุกอย่างบนลมหายใจแสดงว่าคำว่าเรียนรู้ทุกอย่างหมายถึงว่ามีสิ่งอื่นปรากฏขึ้นอยู่สิ่งใดก็ตามที่ปรากฏขึ้นนั่นคือการเรียนรู้ของเราอยู่บนลมหายใจคำว่าอยู่บนลมนี่จะเป็นปัญหาถ้าอธิบายไม่ชัดประมาณว่ารู้ลมด้วยรู้อย่างอื่นไปด้วยเหรออย่างนี้คำว่าอยู่บนลมหายใจผมจะเปรียบเทียบเหมือนกับเรานั่งอยู่ในศาลานี่แหละเรานั่งอยู่ในศาลาใครจะเข้ามาเราก็เห็นใครจะออกไปเราก็เห็นเข้าใจไหมแต่เรารู้สึกว่าเรารู้ตัวเสมอว่าเราอยู่ในศาลาแล้วเรารู้ชัดว่าศาลานี้เป็นที่หลบแดดหลบฝนที่ปลอดภัยหากออกนอกศาลาไปปุ๊บต่อให้มันออกไปปุ๊บแต่ผู้ที่รู้จักอานาปานสติย่อมรู้จักหนทางการกลับเข้าศาลาพอรู้สึกร้อนปุ๊บก็กลับเข้าศาลารู้สึกว่าเปียกก็กลับเข้าศาลาการปฏิบัติอานาปานสตินี้จึงไม่ปฏิเสธสิ่งที่ปรากฏขึ้นและไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในลมหายใจแต่อาศัยลมเป็นฐานที่ตั้งของความรู้หรือเรียกว่าจิตที่เราเข้าใจกันเรารู้ลมไปเรื่อยความคิดผุดขึ้นเรารู้ชัดว่าความคิดผุดขึ้นแล้วกลับมาสู่ฐานคือลมหายใจเห็นไหมเหมือนคนเดินเข้ามาก็รู้เห็นเราไม่ได้นั่งหลับตาหายไปเลยแล้วก็ไม่ได้ไปเพ่งว่าไอ้คนนั้นคนดีหรือคนเลวความคิดจะเป็นเรื่องใดก็ตามจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องเลวก็ตามจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม
จะไม่แยกว่ามันคือความคิดดีคือความคิดชั่วจะไม่เอาแต่ความคิดดีความคิดชั่วไม่เอาเราจะเห็นความคิดที่มันเป็นความคิดที่ดีหรือความคิดที่ชั่วนั้นเป็นแค่มวลหนึ่งเป็นมวลหนึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งนะที่มันเกิดขึ้นเองและมันก็ดับลงไปเองนะโดยไม่ได้แยกว่านี่คิดนี้เป็นกุศลคิดนี้เป็นอกุศลไม่ต้องไปแยกนะท่านอย่าเข้าไปเล่นในความคิดนั้นเฝ้าดูมันเกิดแล้วมันดับบนฐานของลมเท่านั้นนะระหว่างที่ความคิดไม่มีก็อยู่กับลมนะระหว่างพออยู่กับลมไปเวทนาเกิดปั๊บก็ให้รู้ชัดว่าเวทนามีนะพอรู้ว่าเวทนามีก็กลับมาสู่ลมท่านอย่าลงไปเล่นกับเวทนาเพราะใหม่ๆท่านจะไม่สามารถแยกเวทนาก็เรียกว่าเวทนากายหรือเวทนาใจออกได้ท่านจะเห็นแต่เวทนากายแต่ท่านจะไม่เห็นเวทนาใจทั้งที่ใจท่านเป็นเวทนาโดยแท้ทำไมถึงบอกว่าไม่เห็นเพราะท่านจะพยายามแก้ไขและก้าวข้ามเวทนาของกายนั้นไปนะด้วยความเชื่อความเข้าใจที่ได้ยินได้ฟังมาว่าข้ามเวทนาไปเท่านั้นจึงจะเกิดความสงบถามว่าถูกไหมถูกถ้าในสมาธิในฌานนะท่านต้องข้ามเวทนาเท่านั้นกายต้องระงับเท่านั้นลมต้องระงับเท่านั้นนะความสงบในฌานนี้จึงจะปรากฏแต่โดยถ่ายของวิปัสสนานั้นแตกต่างกันอย่างมากนะไม่จำเป็นต้องเข้าไปถึงฌานนั้นเพราะฉะนั้นท่านอย่าได้ไปหมายเอาว่าความสงบที่แท้จริงนะต้องเป็นการระงับของกายท่านก้าวข้ามเวทนาของกายอยู่ทุกวันเวลาท่านนอนเวลาพวกเรานอนเห็นไหมเราไม่รู้สึกร้อนหนาวไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเมื่อยอะไรสักอย่างนะกายระงับผัสสะทั้งหมดระงับไปหมดเลยไม่รู้เลยนอนหนาวอยู่แค่ไหนก็ตามไม่รู้นะนู่นเมื่อตื่นถึงรู้ว่ามันหนาวถึงรีบคว้าผ้าห่มปิดพัดลมระหว่างที่มันนอนตากพัดลมอยู่ตั้งนานมันไม่หนาวนั่นท่านข้ามเวทนาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วท่านข้ามมันทุกวันอยู่แล้วถ้าจะหมายเอาเวทนากายอย่างนั้นทำไมผมถึงบอกว่าท่านเห็นแต่เวทนากายแต่ท่านไม่เคยเห็นเวทนาใจเวลาเวทนากายเกิดขึ้นท่านจะแสดงอากัปกิริยาต่างๆนะโดยอาศัยเวทนาที่เกิดขึ้นพิจารณานั่นท่านก็กลับเข้าไปสู่ความเป็นสังขารนะอาศัยความคิดแก้ความคิด จริงอยู่ว่าความคิดบางอย่างเนี่ยนำไปสู่การปล่อยวางนะถูกต้องเป็นวิธีหนึ่งที่ถูกต้องแต่ท่านต้องเรียนรู้ซ้ำๆจนใจท่านยอมรับได้นะซึ่งผมเรียนรู้มามากพอแล้วผมจึงมีวิธีที่ดีกว่านั้นโดยที่ท่านมองข้ามเวทนานั้นไปท่านอย่าไปต่อสู้กับเวทนาของกายแต่ท่านเฝ้าดูเวทนาของใจนะเมื่อใจของเราอยากหายจึงเกิดการไข้ควรพิจารณาว่าอะไรคืออะไรยกตัวอย่างเช่นว่าขาเจ็บขาเป็นเราไหมถามตอบตัวเองหน่อยขาไม่ใช่เราหากว่าเป็นเราต้องสั่งมันได้ว่ามันไม่ให้เจ็บนะอย่าเจ็บเลยขานี่เราสั่งไม่ได้ขาไม่ใช่เรานี่มันเป็นเอาความคิดนะเพื่อมาคลายออกจากอารมณ์ที่มันเวทนานั้นที่จริงมันง่ายๆท่านเวทนาอย่างนั้นเวทนาของกายท่านแค่ยกขาขยับขามันก็หายแล้วนะแต่ทำไมถึงต้องอาศัยเวทนาของกายเพื่อเห็นตัณหาในใจคือเวทนาของใจในขั้นนี้ในอานาปานสตินี้นะท่านเรียกว่าเวทนาในเวทนามันอยู่ในสติปัฏฐานสี่แล้วเห็นไหมมันจะเข้าไปสู่สติปัฏฐานสี่หรือพูดง่ายๆคืออานาปานสติเนี่ยกับสติปัฏฐานสี่นี่คือสิ่งเดียวกันแต่แยกมาพูดด้วยภาษาให้มันเกิดความเข้าใจเท่านั้นหนึ่งสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างกาย
เวทนาจิตธรรมเนี่ยสี่อย่างเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าสติปัฏฐานสี่นี้อยู่ในอานาปานสติมันสามารถอธิบายได้อย่างละเอียดด้วยเรื่องนี้หนึ่งการควบคุมลมได้ท่านจะสามารถควบคุมกายได้ควบคุมได้อย่างไรเวลาเราโมโหท่านดูลมสิลมท่านสั้นหรือท่านยาวถูกไหมผมสังเกตดูนะเวลาโมโหนี่ลมจะสั้นและถี่หายใจแรงและหนักพอเราดึงลมหายใจเข้าลึกๆเบาๆสูดเข้าไปท่านจะรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกที่มันโกรธนั้นมันเริ่มผ่อนคลายเริ่มเบาบางลงท่านจะใช้กายนี้คุมจิตจิตเป็นอย่างไรกายเป็นอย่างนั้นกายเป็นอย่างไรจิตเป็นอย่างนั้นเพราะกายกับจิตนี้เนื่องด้วยกันท่านบอกว่าจิตเบากายเบาถูกไหมฮะเคยได้ยินไหมจิตเบากายเบาก็คือได้ยินกันอยู่ได้ยินกันมากอยู่นี่ในเมื่อเรายังควบคุมจิตเรายังไม่ได้เราจำเป็นมากที่ต้องอาศัยกายนี้ควบคุมนะใช้อาศัยกายนี้ควบคุมจิตคือใช้ลมนั่นแหละคุมอารมณ์นะเวลาตื่นเต้นเงี้ยอารมณ์ตื่นเต้นเกิดจากอารมณ์ที่หวาดกลัวนะประมาตื่นเต้นนะไม่มั่นใจหวาดกลัวท่านสังเกตเถอะคนเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะหายใจเข้าลึกๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเคยเห็นไหมนี่โดยธรรมชาติที่เรารู้จักเราจะใช้ลมในการควบคุมตัวนี้ควบคุมอารมณ์ได้ผมสังเกตอยู่เสมอว่าเวลาเรามีลมอย่างไงใจเราจะเป็นอย่างนั้นโอ้ท่านถึงบอกว่าจิตเบากายเบากายเบาจิตเบาเป็นสิ่งเดียวกันเลยก็อยู่ในอานาปานสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่เมื่อร่างกายเราเป็นอย่างนี้สมมุติว่าเวทนาของกายปรากฏขึ้นท่านก็จะเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นมามีภาษามีเสียงมีนั่นมีนี่มาพยายามที่จะแก้ไขสิ่งนั้นมีความคิดผุดขึ้นมันก็เห็นความคิดเห็นอะไรเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกมันก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่หากท่านยอมรับความจริงตามความเป็นจริงที่มันปรากฏขึ้นได้แล้วท่านเรียนรู้กับลมไปโดยไม่ต้องไปแทรกแซงมันสักอย่างด้วยความเข้าใจถ่องแท้ของท่านว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทระบบการเกิดการดับของปฏิจจสมุปบาทหากเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งต้องดับอยู่แล้วรู้ชัดว่าไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้เราจะวุ่นวายกับมันไหมใจเราก็จะยอมรับความจริงนั้นได้เมื่อใจเรายอมรับความจริงนี้ได้ปุ๊บนั่นแหละคำว่าธรรมจะปรากฏขึ้นกับท่านกายเวทนาจิตธรรมคือบุคคลที่เห็นความจริงตามความเป็นจริงได้โดยที่ไม่เข้าไปแทรกแซงมันไม่พยายามดัดแปลงไอ้พยายามดัดแปลงนั้นเรียกว่าเจตนาเพราะถูกตัณหาบีบบังคับคือความต้องการผมจะเน้นหนักเลยเรื่องนี้เรื่องตัณหานี่นะหากท่านไม่เห็นตัวนี้มันชัดผมบอกเลยว่ายากที่ท่านจะเข้าใจธรรมะที่แท้จริงท่านก็จะเข้าใจแต่เปลือกธรรมะเท่านั้นหากเข้าไม่ถึงตัณหาไม่เห็นตัณหาผมกล้าบอกเลยว่าตัณหาเนี่ยคือเจ้าครองใจความอยากนี่แหละอยากดีมันก็มีอยากไปทางไม่ดีก็มีจึงมีคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาว่าอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหา
รือพูดง่ายๆคือท้ายที่สุดแล้วตัณหานั้นก็ไม่มีที่ผมมาบวชก็เพราะผมอยากบรรลุธรรมนั่นแหละก็อาศัยตัณหามาหากท่านไม่อยากพ้นทุกข์ท่านจะมาบวชกันแม่นั่นท่านเรียกว่าอาศัยความอยากพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บความอยากนี้มันก็ถูกทำลายด้วยธรรมชาติของมันด้วยการปฏิบัติท่านหนึ่งบอกว่าอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาเป็นคำพูดสั้นๆที่มีความลึกซึ้งเพราะเราเป็นอยู่ด้วยตัณหานี่เป็นอยู่ด้วยความต้องการความอยากเนี่ยอานาปานสติเป็นหัวใจหลักของกรรมฐานเป็นสิ่งเดียวที่พระพุทธองค์ท่านตรัสยกย่องท่านบอกว่าอานาปานสตินี่เป็นมงกุฎแห่งกรรมฐานคำว่ามงกุฎคืออะไรสิ่งที่สูงสุดสิ่งที่ดีสุดสิ่งที่เลิศที่สุดและเป็นสิ่งเดียวที่พระพุทธองค์ท่านใช้เป็นเครื่องอยู่กรรมฐานทั้งหมดที่ผมศึกษามานะกรรมฐานเยอะแยะมากมายนะพระพุทธองค์ไม่เคยกล่าวถึงว่าเป็นสิ่งเลิศผมไม่ได้ดูถูกกรรมฐานอื่นนะแต่ผมพูดในวงของพระพุทธเจ้าว่าท่านแสดงสิ่งไหนไว้หากไม่ดีท่านก็คงไม่เอามาแสดงหรอกกรรมฐานอื่นมันก็คงมีประโยชน์อยู่แหละเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะแต่เป็นการทำได้ยากเช่นกันส่วนอานาปานสตินี้เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายท่านไปไหนท่านก็พกลมไปด้วยนะเราท่านไปเพ่งกสิณดูสิท่านต้องเตรียมไฟท่านในเพ่งแสงดูสิแล้วกลางคืนไม่มีแสงท่านจะเพ่งอะไรถ้าไม่กำหนดจินตนาการขึ้นมาเนี่ยถ้าไปทำอย่างอื่นน่ะการเคลื่อนไหวแล้วเวลาท่านนั่งท่านจะดูอะไรถูกไหมแต่ลมหายใจนี่ท่านจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามผมกล้าบอกเลยว่าทุกอิริยาบถของพวกเราทุกคนเนี่ยล้วนมีลมอยู่ในนั้นมีลมหมดเลยท่านถึงยกให้เป็นยอดกรรมฐานไงและท่านยังกล่าวว่าบุคคลใดที่เจริญอานาปานสติเนี่ยหวังผลได้เลยหวังผลได้และหวังผลได้จริงนะหวังผลได้จริงหวังผลได้อย่างไรหวังผลได้ถึงคำว่ามรรคผลนิพพานเลยผมกล้าพูดเลยว่าศีลสมาธิปัญญานี่บริบูรณ์อยู่ในลมหายใจนั่นแหละบริบูรณ์อยู่ในอานาปานสตินั่นแหละนะความสงบก็อยู่ในอานาปานสตินั่นแหละหรือพูดง่ายๆคือมรรคมีองค์8นั้นรวมอยู่ในอานาปานสตินั่นแหละศีลจะมีเป็นล้านข้อก็ตามนะต่อให้มีเป็นล้านข้อไม่ต้องมา200 ข้อแล้วเป็นล้านข้อมันก็บริบูรณ์อยู่ในลมหายใจนั่นแหละไม่ใช่ศีลภายนอกแล้วทีนี้เป็นศีลภายในเขาเรียกว่าอธิศีลไม่ใช่ศีลของปุถุชนแต่เป็นศีลของพระอริยเจ้านี่เรื่องศีลพระเราต้องเข้าใจพวกเราจะเคยเห็นแต่ศีลที่เขาไปท่องกันมาเนี่ยพระก็จะเป็นผู้บอกศีลทำพิธีท่องขอศีลกันโยมก็จะมาแล้วทุกวันพระนี่คือประเพณีถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่สำหรับผมพูดในวงของนักปฏิบัติไม่ได้พูดของวงชาวบ้านแยกแยะให้มันออกส่วนนักปฏิบัตินี่มันต้องเหนือกว่านั้นอันนั้นเป็นวงของชาวบ้านผู้ที่ยังครองเรือนผู้ที่ยังไม่รู้จักแต่ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นเป็นพื้นฐานอยู่หรือพูดง่ายๆคือยังไม่เข้าอนุบาลเลยซ้ำไปยังไม่ได้เข้าอนุบาลแต่นี่มันวงในวงของนักปฏิบัติมันต้องพูดที่มันสูงขึ้นไปอีกเพื่อนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งไปศีลของนักปฏิบัติไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วไม่ได้อย่างนั้นเลยหากท่านเข้าใจคำว่าศีล
มีไว้ทำไมศีลนี้มีไว้ทำไมนะผมจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยว่าศีลเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดเหตุแห่งทุกข์ท่านลองพิจารณาดูว่าลองวิเคราะห์ดูว่าความกังวลใจเนี่ยบุคคลที่ไปขโมยของเขาอย่างเช่นท่านเกิดความอยากขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะเกิดความอยากขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วท่านอดใจไม่ไหวนะด้วยอำนาจของความต้องการในใจนั้นมีมากเกินไปจนบดบังสติปัญญานะขาดการนะคือพูดง่ายๆคือขาดคุณธรรมไปเลยไปเห็นสมบัติของเขาอยู่ชิ้นหนึ่งท่านแอบไปหยิบมาพอหยิบมาเรียบร้อยแล้วเอามาซ่อนไว้นั่นเรียกว่าขโมยนะสิ่งที่จะตามมาคืออะไรกลัวเขาจับได้กลัวคนมาเห็นของสิ่งนี้ท่านต้องเอาของนั้นซ่อนไว้อีกเพราะอำนาจของความกลัวความกังวลเวลาท่านเจอเจ้าของวัตถุนั้นท่านจะไม่กล้าสู้หน้าเห็นไหมมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นแล้วหากเขาจับได้ท่านก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะความลับนั้นถูกเปิดเผยแล้วเมื่อความลับนั้นถูกเปิดเผยปุ๊บท่านจะถูกประจานแล้วคิดว่าจะอยู่ได้ไหมนะท่านก็ต้องหนีถ้าไม่นี้ก็ต้องติดคุกมีแต่ทุกข์ตรงนั้นเลยทุกข์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากท่านไม่ขโมยเพียงแค่นั้นถูกไหมผมต้องบอกว่าศีลนี่เป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดนี่ความเข้าใจในศีลในเบื้องต้นต้องเป็นอย่างนี้ท่านจะไม่ได้ไปหากท่านไปรักษาโดยที่ไม่รู้ว่าศีลเป็นไปเพื่อสิ่งใดท่านก็จะเป็นผู้ที่รูปคำอยู่ในศีลอย่างนั้นแต่หากรู้ชัดว่าอ๋อนี่คือพระสติปัญญาที่พระพุทธเจ้ามอบให้นะว่าเหตุอย่างนี้ไม่มีผลอย่างนี้ย่อมไม่มีนะจงเป็นผู้เดินตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์จะไม่เกิดเหตุแห่งทุกข์นี่ความทุกข์แบบหยาบๆจะไม่มีทีนี้จะเหลือแต่ความทุกข์ที่มันเป็นละเอียดลงไปอีกนี่นะมันจะละเอียดลงไปเนี่ยเห็นไหมศีลนี่ก็เป็นเครื่องกรองชั้นหนึ่งแน่นอนว่าผมนี่ฝึกปฏิบัติตามศีลใหม่ๆในแค่ศีล5เนี่ยนะผมก็โอ้โหยากเหลือเกินนะตอนเป็นฆราวาสศีล8นี่ไม่ต้องพูดแหละศีล10นี่ยิ่งแล้วเลยหนักเลยเพราะเราไม่เข้าใจศีลไงเราพยายามปฏิบัติตามแต่เราไม่เข้าใจพอปฏิบัติด้วยความไม่เข้าใจจึงเป็นการถูกบังคับปฏิบัติพอถูกบังคับปฏิบัติใจมันไม่ได้ลงใจอยู่แล้วมันก็ฝืนนี่อีกใจหนึ่งมันเคยทำมันต่อต้านน่ะมันจะต่อต้านเสมอใจตรงนี้ก็ฝืนอดทนเอาเพราะไม่มีใครเคยอธิบายไว้เลยว่าศีลนี่ต้องทำยังไงถึงจะแบบรักษาโดยไม่ทุกข์นะมันต้องรักษาด้วยความเข้าใจนะด้วยความเข้าใจแห่งศีลนี่เบื้องต้นส่วนศีลของนักภาวนาเป็นยังไงในศีลที่แท้จริงเนี่ยท่านลองสังเกตดูว่าเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจได้โดยไม่ไหลเข้าไปปรุงแต่งต่างๆไม่ไหลเข้าไปยึดถือสิ่งใดต่างๆนะไม่ไปหยิบเอาสิ่งต่างๆขึ้นมาไม่คิดตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ท่านว่าศีลบริบูรณ์ไหมนั่นแหละทำไมผมต้องบอกว่าศีลเนี่ยจะมีเป็นล้านข้อก็บริบูรณ์อยู่ในลมนั่นแหละผมกล้าพูดเลยว่าบริบูรณ์แน่แต่ท่านจะอยู่กับลมได้นานแค่ไหนที่ไม่เผลอเท่านั้นเองหากท่านอยู่กับลมได้ทุกลมหายใจผมก็กล้าบอกเลยว่านะความบริสุทธิ์แห่งจิตก็ปรากฏกับท่านเช่นกันเพราะอะไรถึงว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้พูดเอง
แต่เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงไว้พระพุทธองค์แสดงไว้อย่างนั้นศีลบริบูรณ์ในสติสติก่อตัวในลมหายใจจนตั้งมั่นเป็นสมาธิหรือพูดง่ายๆสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิที่ถูกอบรมด้วยอานาปานสติเนี่ยเข้าถึงคำว่าอธิศีลอย่างแท้หากท่านหมายเอาความบริบูรณ์ของกายหรือหมายเอาว่าร่างกายที่ไม่ไปทำความชั่วคำพูดที่ไม่ได้พูดอะไรที่มันไปทำลายน้ำใจคนอื่นเป็นศีลทำให้เราบริสุทธิ์ด้วยศีลจริงๆนะผมจะแนะนำให้นะท่านไปหาหมอให้หมอทำให้ตัวเองพิการซะแล้วก็นอนติดเตียงท่านจะไม่ได้ไปทำความชั่วอะไรนะไม่ได้ไปทำความชั่วอะไรเลยเพราะท่านจะไม่สามารถที่จะเดินไปทำร้ายใครได้ไว้ขโมยของใครก็ไม่ได้แล้วก็ตัดลิ้นซะตัดลิ้นออกให้พูดไม่ได้จะได้ไม่ได้พูดไปทำร้ายใครแต่มันไม่ใช่ตัวนั้นสิมันไม่ใช่ตัวนี้ศีลน่ะฮะมันอยู่ข้างในนุ่นนักภาวนาต้องพูดเรื่องของจิตอย่างเดียวเลยเราฝึกกายก็เพื่อเราอาศัยกายเพื่อฝึกจิตจำคำผมไว้นะเราไม่ได้ฝึกร่างกายนะแม้แต่การฝึกอานาปานสตินี่เราไม่ได้ฝึกเพื่อให้เราหายจากโรคแต่ผลที่มันหายจากโรคนั้นเป็นผลจากการฝึกเท่านั้นนะเหมือนความอิ่มเป็นผลของการกินเหมือนกันไม่ได้มีใครอยากอิ่มหรอกมันอยากกินได้เยอะๆมันไม่ได้อยากกินอิ่มเลยแต่มันอิ่มนะบางคนนี่ยัดเข้าอิ่มแล้วยังไม่พอลองยัดเข้าพอเห็นไหมมันไม่ได้อยากอิ่มมันอยากกินนะเหมือนกันนี่แหละฝึกดูลมนี่ก็เหมือนกันนะที่โลกมันหายบ้างไม่หายบ้างเป็นธรรมดานะไม่ใช่จะหายทุกคนนะหายบ้างนะแต่ต้องถูกฝึกอย่างถูกวิธีด้วยนะจะหายหรือไม่หายมันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละผมไม่สนใจหรอกเรื่องหายไม่หายนั่นเพราะไม่ใช่สาระมันไม่ใช่สาระเลยสาระที่แท้จริงคืออาศัยลมเนี่ยเพื่อให้เกิดกำลังของสติมากขึ้นเมื่อกำลังของสติมากขึ้นสติตัวเนี้ยจะกำหนดรู้ซึ่งรูปและนามคือกำหนดรู้ถึงทั้งกายและใจเราที่มันแสดงขึ้นมานะเห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดชัดขึ้นนะเห็นความคิดเห็นอารมณ์ตัวเองเพราะเราเฝ้าดูกายนี้อยู่นะการเฝ้าดูกายบ่อยครั้งจะเป็นการฝึกปล่อยวางเช่นกันทำไมผมดึงว่าอย่างนี้ล่ะการเฝ้าดูกายนี่คือดูลมเนี่ยนะพูดถึงลมนะเฝ้าดูกายนี่หมายถึงลมนะไม่ได้เอาสายตาไปนั่งสำรวจร่างกายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะอันนั้นไม่ใช่นะมันเป็นนั่งจินตนาการเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยมันต้องเคลื่อนนะธรรมชาติของกิเลสของจิตที่ไม่ถูกฝึกนี่มันต้องเคลื่อนมันจะนิ่งไม่ได้มันต้องเคลื่อนมันถึงจะพออยู่เหมือนมีอะไรให้เราเสพอยู่เนืองๆอ่ะมีอะไรให้มันรับรู้อยู่เนืองๆมันเสพสิ่งเหล่านี้อยู่เนืองๆจิตจึงรู้สึกว่าพออยู่นะคำว่ากายนี่หมายถึงลมหมายถึงลมหายใจเมื่อเรารู้อยู่ในลมหายใจปุ๊บความคิดผุดขึ้นปุ๊บเรารู้ความคิดฟังให้ดีนะรู้ว่าความคิดผุดขึ้นปุ๊บแล้วก็กลับการดึงกลับเข้ามาสู่ลมเนี่ยการใช้เจตนาในการดึงกลับมาสู่ลมแต่ไม่ได้รำคาญความคิดไม่ได้รำคาญความคิดท่านอย่าเข้าใจผิดนะไม่ได้รำคาญความคิด
นะเพราะมันเกิดอยู่แล้วธรรมชาติของความคิดมันเกิดนะเพราะจิตนั้นยังไม่ถูกฝึกย่อมเป็นอย่างนั้นนะเมื่อความคิดผุดขึ้นมาแค่รู้ว่ามันคิดแล้วก็กลับมาสู่ลมวันหนึ่งเราเห็นคนเดินเข้าในศาลาก็รู้ว่ามีคนเดินเข้าในศาลาปุ๊บเราก็มานั่งดูของตัวเองต่อทำธุระของตัวเองไปที่เราอย่างผมนี่ทำธุระหน้าที่ผมคือนั่งสนทนากับหมู่คณะนั่งคุยอยู่งี้ใครเดินเข้ามาผมก็เห็นแต่ผมไม่ได้สนใจถามว่าผมรู้ไหมรู้แต่หน้าที่ผมคือนั่งคุยกับพวกท่านอยู่อย่างนี้วันหนึ่งว่าหน้าที่เราคือเฝ้าดูลมความคิดผุดขึ้นท่านก็กำหนดรู้ว่าความคิดผุดขึ้นแต่ท่านต้องรู้จักหน้าที่ของท่านคือลมการกลับมาสู่ลมปุ๊บมันจะปล่อยวางความคิดโดยธรรมชาติการเห็นอย่างนี้ซ้ำๆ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 จนเกิดเป็นนิสัยหรือเรียกว่าความเคยชินเห็นไหมว่ามันฝึกปล่อยวางความคิดคนของท่านจะเริ่มรู้สึกว่าท่านจะปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นกับท่านได้อย่างรวดเร็วเพราะการฝึกดูลมอย่างนี้จนฝึกจนชำนาญจนไม่ออกฟังให้ดีนะจนไม่ออกเลยนะคำว่าไม่ออกหมายความว่าใจดวงนี้ไม่ออกไปจากกายนี้ไม่ไหลไปเข้าไปเป็นความคิดนึกปรุงแต่งใดๆนั้นถามว่าความคิดมีไหมมีนะมีแต่จะไม่ปรุงแต่งความคิดนั้นไม่มีความยึดมั่นในความคิดนั้นถ้าเราเห็นความคิดเป็นความคิดอุปทานคือความยึดสำคัญมั่นหมายว่าความคิดเป็นเราจะไม่มีประหนึ่งว่าเราเห็นความคิดเป็นเพียงแค่มวลหนึ่งที่เกิดและดับเห็นไหมว่าความคิดมีแต่ว่าอุปทานในสิ่งนั้นไม่มีคือความยึดในสิ่งนั้นไม่มีจึงไม่เกิดการปรุงแต่งสิ่งที่ปรากฏขึ้นนี่คือความเข้าใจในอานาปานสติมันจะเกิดความเข้าใจผมคนอื่นไม่รู้แต่ผมเข้าใจอย่างนี้สำหรับผมเห็นอย่างนี้จนที่สุดแล้วความคิดนี้ไม่ออกเลยไม่มีความคิดเลยมีแต่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกความรู้สึกเพียงแค่ปรากฏเด่นในลมไม่คิดแต่ความระลึกได้นั้นมีอยู่ความจำได้หมายรู้นั้นมีอยู่มีเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ไม่คิดอยู่ดีๆจะให้มันคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่ไปเลยเว้นแต่ว่าสนทนาขึ้นมาปุ๊บตาเห็นปุ๊บอันนี้อีกอย่างหนึ่งแหละแต่จะให้ไปปรุงแต่งสิ่งที่เห็นไม่มีอย่างที่คำหลวงปู่ชาเคยพูดไว้ว่าเนี่ยเอาต้นไม้นั้นมันเล็กหรือมันใหญ่ท่านว่าต้นไม้บางคนก็ว่าเล็กบางคนก็ว่าใหญ่ท่านบอกว่ามันเท่านั้นแหละโยมท่านว่ามันไม่เล็กและไม่ใหญ่นี่คือคำหลวงปู่ชานะมันไม่เล็กไม่ใหญ่มันก็เท่านั้นแหละท่านแสดงถึงความไม่ตัดสินท่านแสดงถึงความไม่ปรุงแต่งด้วยตัณหาคนที่อยากให้มันเล็กมันก็ใหญ่เกินไปคนที่อยากให้มันใหญ่มันก็เล็กเกินไปท่านเข้าใจไหมเพราะมันมีสิ่งที่ยึดไว้ในใจอยู่แล้วมันมีสิ่งที่ยึดไว้ในใจอยู่แล้วเหมือนเราอยากให้มันถูกพอมันผิดจากสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกปุ๊บมันจะผิดทันทีเลยผิดจากสิ่งที่ตัวเองเชื่อยกตัวอย่างง่ายๆเลยพระวินัยนั่นท่านลองสังเกตดูท่านจะเห็นธรรมะอยู่นั้นตัวพระวินัยนี่จะทำให้เราเห็นธรรมะได้ดีมากหากเราไม่เข้าใจธรรมะเราจะกล่าวตำหนิเอาธรรมะนั้นเป็นตำหนิคนอื่นนั่นคือคนที่ไม่รู้ธรรมะจิตส่งออกนอกหมดเลยอานาปานสตินี่สามารถหวังผลได้ถึงมรรคผลนิพพานแน่นอนกล้าบอกเลยว่าแน่นอนเพราะอะไร
พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสตินี้ไว้ดีแล้ว บริบูรณ์แล้วนะเธอย่อมหวังผลได้ ซึ่งพระอนาคามี อนาคามีนี่มี5 ประเภทหวังผลได้เลยท่านย่อมเป็นพระอนาคามีจะประเภทไหนก็คือพระอนาคามี5 ประเภทอย่างที่2หากเธอเจริญอานาปานสตินี้ไว้ดีแล้วบริบูรณ์แล้วเธอย่อมหวังผลได้ซึ่งมรรคผลนิพพานตอนสิ้นลมหรือพูดง่ายๆคือเป็นพระอรหันต์ตอนตายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างที่3เป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิตอยู่นี่คืออานิสงส์7 ประการที่พระพุทธองค์กล่าวไว้นี่ผมพูดในตำราเลยนะใครจะเถียงผมไปเอาตำรามาหากว่าผมพูดนี้ไม่อ้างอิงตำราหากผมพูดจากการปฏิบัติก็ว่าผมเอาความเห็นพูดนี่ผมพูดในตำราเลยนะนี่ในตำราหวังผลได้7 ประการเลยแต่หลวงตาพูดไว้แค่3เพราะอะไรถ้าก็บอกว่าเป็นพระอนาคามีเห็นไหมมันก็อยู่ในอนาคามี5บางทีก็จะมีคนสับสนว่าเอ้านั้นตำราบอก3ทำไมตำราบอก7ทำไมหลวงตาพูด3จริงตำราบอก7ผมไปอ่านมาแล้วตำราบอกไว้7 ประการจริงแต่5 อย่างแรกคือพระอนาคามีอย่างที่6คือเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมอย่างที่7คือเป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิตอยู่หลวงตาพูดไว้แค่3พอจบถือว่าเข้าใจกันไม่ได้ผิดเลยยิ่งฟังง่ายไปกันใหญ่ยิ่งฟังง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเห็นไหมทำไมถึงบอกว่าการดูลมเนี่ยถึงเป็นพระอนาคามีพระอนาคามีเขาว่าอะไรนะละสังโยชน์กี่ชนิดใครเป็นมหาอยู่เนี่ยสังโยชน์กี่ชนิดมันต้องมีแหละผมเคยได้ยินกันคุยกันอยู่พอมาคุยกับผมนี่ไม่กล้ามีใครคุยกับผมนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเราถกเถียงเพื่อความรู้ไม่ได้ถกเถียงเพื่อเอาชนะเพราะฉะนั้นการถกเถียงกันเนี่ยมันจะเกิดความรู้ที่ชัดเจนขึ้นซัดมาเลยหากผมพูดผิดก็ซัดมาเลยเราจะได้มาถกเถียงกันว่าอะไรถูกอะไรผิดที่แท้จริงไม่ใช่ว่าผมจะพูดถูกเสมอนะบางทีผมก็ศึกษาไม่ถึงก็มีพระอนาทำไมบอกว่าการดูลมเป็นพระอนาคามี1ศีลบริบูรณ์ไหมอย่าลืมนะว่าบุคคลได้เจริญอานาปานสตินี้ไว้มากแล้วบริบูรณ์แล้วคือจิตตั้งมั่นอยู่กับลมนี่จนไม่ส่งออกมโนกรรมมีไหมถ้าไม่ไหลไปกับความคิดเลยหรือพูดง่ายๆคือความคิดนั้นไม่ใช่เราแล้วต่อให้ความคิดนั้นปรากฏขึ้นท่านจะเห็นชัดว่าความคิดก็ไม่ใช่เราท่านจะรู้ชัดอยู่ในนั้นว่ามันไม่ใช่เราเป็นของเกิดของดับเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุปัจจัยในการเกิดแล้วมันก็ดับลงไปตามเหตุปัจจัยของมันท่านจึงไม่วุ่นวายกับความคิดไอ้ความไม่วุ่นวายในความคิดนั่นแหละคือการที่เห็นว่าความคิดไม่ใช่เราไม่มีรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ในนั้นไม่รู้สึกว่าอันนั้นเป็นของเราสักอย่างท่านจะไม่มีคือความคิดนั้นต่อให้ปรากฏขึ้นก็ไม่มีเจ้าของมโนกรรมนั้นเข้าใจไหมไม่มีผู้รับกรรมอารมณ์นั้นจึงไม่มีตั้งอยู่ในจิตความคิดนั้นจึงเป็นความคิดที่ไร้ซึ่งอารมณ์ไม่มีเลยปราศจากอารมณ์แต่เป็นเพียงแค่ความปรากฏขึ้นสัญญาเท่านั้นหรือเรียกว่ากิริยาเท่านั้น
ไม่มีเวทนาของจิตอยู่ในนั้น ไม่มีเลยมโนกรรมไม่มีหรือพูดง่ายๆคือจิตไม่ไหลออกไปคิดนึกปรุงแต่งสิ่งใดอธิศีลแจ้งนั่นแหละศีลเนี่ยพระอนาคามีจึงบริบูรณ์ด้วยศีลจิตที่ตั้งเด่นอยู่ในลมได้โดยไม่ส่งออกท่านเรียกว่าอนันตริยสมาธิจิตนั้นเป็นสมาธิอย่างแน่แท้มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่มีอารมณ์ใดไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดไม่มีความคิดใดดึงเอาจิตนั้นไปผสมลงได้เพราะใจนั้นเด่นตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วไม่ไหลหลงไม่ลืมหลงเห็นไหมว่ามีสมาธิอยู่ในนั้นเรียกว่าอนันตริยสมาธินะและสมาธิขั้นนี้เป็นสัมมาสมาธิไม่ใช่มิจฉาสมาธิไม่ใช่สมาธิหัวต่อนะเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นทั้งที่เห็นอยู่รู้อยู่กระทบอยู่แต่ไม่ไหลไปนะประหนึ่งว่าก้อนหินที่มีน้ำหนักมากนะจมอยู่ในแม่น้ำต่อให้น้ำนั้นจะเป็นน้ำอะไรที่พัดผ่านก้อนหินนั้นไปแต่ก้อนหินนั้นก็ไม่เคยไหลไปกับกระแสน้ำเพียงแค่รับรู้รับทราบว่ามีน้ำผ่านไปเท่านั้นเห็นไหมว่าไม่ไหลไปความคิดผุดขึ้นก็ไม่ไหลไปกับความคิดนะเป็นผู้เฝ้าดูความคิดสิ่งใดปรากฏและสิ่งใดดับเป็นผู้แค่เฝ้าดูหรือเรียกว่าสังเกตดูนะหรือเรียกว่าสักแต่ว่านะถ้าไม่เข้าใจจะพูดภาษาในตำราก็ได้สักแต่ว่ารู้นะถ้าพูดคำนี้พอเข้าใจนะสักแต่ว่านะหรือเฝ้าดูมันเฉยๆนั่นแหละโดยไม่ยุ่งกับมันเลยนะนี่เรียกว่าจิตเป็นสมาธินะทีนี้ปัญญามันอยู่ในนั้นได้ยังไงในเมื่อไม่คิดมันมีปัญญาได้ยังไงนะปัญญาในที่นี้เรียกว่าญาณทัศนะคือความรู้ไม่ใช่ความคิดไม่ใช่สังขารเป็นผู้รู้ชัดนะว่าไม่มีกิเลสปรากฏไม่มีอารมณ์ปรากฏไม่มีสิ่งใดปรากฏไม่มีเครื่องเศร้าหมองเป็นเครื่องลัดจิตหรือเรียกว่านะอาสวะขยญาณชัดไหมถ้าผมพูดคำนี้นี่ผมพูดถึงญาณของพระอรหันต์เลยนะเนี่ยฮะคำว่าอาสวะเป็นผู้กำหนดรู้ชัดซึ่งจิตใจของตนความเศร้าหมองความอะไรของใจเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยในนั้นใจที่ไม่ไหลออกไปนั่นแหละเห็นไหมแต่พระอนาคามีเนี่ยยังไม่เกิดความรู้ที่มันแจ้งแต่เห็นอยู่มีตัวนี้เหมือนกันนะมีความกำหนดรู้นี่แต่อารมณ์นี้ยังมีผุดขึ้นมาในใจแต่ไม่โทษใครแล้วสังเกตว่าเวลาอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นปุ๊บเราจะโทษเพราะคนนั้นเพราะคนนี้เพราะสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้แต่สำหรับผู้ที่มีภูมิจิตชนิดนี้จิตไม่ส่งออกจะเห็นเพียงแค่สิ่งปรากฏและสิ่งดับภายในประหนึ่งฟองน้ำที่มันก่อตัวขึ้นแล้วมันแตกประหนึ่งเมฆหมอกเมฆฝนเนี่ยที่มันลอยมาก่อตัวกันเป็นก้อนปุ๊บแล้วมันก็สลายเปลี่ยนไปแล้วก้อนใหม่ก็ปรากฏเห็นอยู่แค่นั้นเนี่ยแต่ยังเป็นผู้ที่รู้สึกว่าตนนี่เป็นผู้รักษาอยู่เป็นผู้ปฏิบัติอยู่เป็นผู้ประคับประคองอยู่นะหรือว่าเรานี่รู้เราเป็นผู้เฝ้าดูอยู่นั่นแหละนะถ้าจะพูดนะเนี่ยดูลมแล้วเป็นพระอนาคามีได้ยังไงเห็นไหมระหว่างที่ความแจ้งในญาณอย่างดูตัวนี้ญาณปัญญาตัวนี้ยังไม่ปรากฏชัดเจตนาก็ไม่ได้นะผมบอกไว้เลยนะหากเหตุนี้ยังไม่ถึงผลไม่มีทางและอยากบรรลุไม่มีทางบรรลุไอ้ความอยากนั่นแหละไม่มีทางได้แม้แต่ฌานก็เหมือนกันนะท่านอยากได้นะท่านไม่มีทางได้หรอกผมกล้าบอกเลยเมื่อไรก็ตามท่านทิ้งความอยากแล้วปฏิบัติเหมือนคนโง่ๆแต่ท่านจะได้โดยวิธีมันต้องทิ้งเจตนาเท่านั้นนะอันนี้ผมกล้าฟันธงเลยนะผมกล้าฟันธงเลยว่าเมื่อไรก็ตามหากมีความอยากเป็นเครื่องนะผลักดันนะท่านจะเกิดการปรุงแต่งทั้งหมดท่านจะเกิดการคาดคะเน
ด้วยสัญญาอารมณ์ต่างๆมันจะเอามาคาดคะเนไว้หมดกั้นไว้หมดท่านจะไม่มีทางเข้าถึงตัวนี้ได้เพราะนั่นคือเจตนานะท่านจะไม่มีทางสิ้นคำว่าเจตนาได้ไม่มีทางทีนี้พูดถึงทำไมการดูลมนี้ถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมได้มันมีหลักในการอธิบายไว้อยู่อธิบายได้จิตหรือเรียกว่าวิญญาณจะเที่ยวอยู่ในสี่ขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารมันจะเที่ยวอยู่แค่นี้หรือภาษาง่ายๆผมกล้าบอกเลยว่ามันไม่รู้มันรู้เท่าที่สิ่งที่มันเคยรู้เท่านั้นสิ่งที่มันปรากฏเท่านั้นวิญญาณจะตั้งอยู่ในกายตั้งอยู่ในเวทนาอยู่ในความจำอยู่ในความคิดอยู่แค่นี้ไม่ตั้งเกินนี้นะตั้งอยู่แค่นี้ขันธ์สี่อย่างนี้เป็นเหมือนเชื้อไฟผมจะยกตัวอย่างเช่นเมื่อจิตไม่ตั้งอยู่ในกายเป็นอย่างไรโดยที่ท่านไม่ต้องเข้าฌานท่านก็รู้ได้แต่ผู้ที่เข้าฌานได้จะรับรู้ชัดเจนว่ากายกับจิตนี้คนละส่วนกันอย่างแท้ถึงขั้นนั้นแล้วแต่เมื่อท่านไม่ได้เข้าฌานท่านเข้าฌานไม่ได้แต่ผมจะอธิบายง่ายๆแม้แต่คนฟังทางบ้านก็เข้าใจได้นะว่าจิตกับกายนี้เป็นคนละส่วนกันได้ยังไงเมื่อเรานอนหลับความรู้สึกของกายไม่ปรากฏเลยนะแต่ความรู้สึกเป็นตัวตนไปปรากฏในความฝันของท่านเห็นไหมอารมณ์ก็อยู่ในความฝันในฝันนั้นมีทั้งความสุขและความทุกข์แล้วแต่ท่านจะฝันเรื่องอะไรมีหมดนะมีหมดเลยนะความรู้สึกเป็นตัวตนอยู่ในความฝันทั้งหมดนะความเหนื่อยความล้าความหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ในความฝันทั้งหมดเห็นไหมว่าไม่ได้อยู่ในกายแล้วความรู้สึกของกายนี่ไม่มีเลยนะระหว่างความรู้ที่ไปอยู่ในฝันยกตัวอย่างเช่นว่าท่านฝันว่าท่านหนีอะไรสักอย่างหนึ่งนะลักษณะของการหนีของท่านระหว่างที่อยู่ในฝันกับการหนีด้วยกายนี่ต่างกันมากบางคนนี่เหาะได้บางคนก็โดดโยงใจหน่อยรู้สึกว่ามันจะเบาบางคนนี่พุ่งเลยเหาะพุ่งเลยอย่างชำนาญเหมือนซูเปอร์แมนเนี่ยบางคนนี่ต้องบินพยายามกระโดดโยงขึ้นบินเนี่ยพยายามหาที่เกาะโดดโยงขึ้นนะเรี่ยวแรงของท่านที่รู้สึกว่าน้ำหนักจะไม่มีเรี่ยวแรงในนั้นนะไม่มีเลยสังเกตไหมมีใครฝันอย่างนี้บ้างมีใครเคยเป็นบ้างมันต้องมีแล้ววะนะตกจากที่สูงท่านก็เสียวเหมือนกันแหละในฝันน่ะเคยฝันว่าตกจากที่สูงไหมวืบบางทีนี่สะดุ้งตื่นเลยนะมันต้องมีแล้วผมกล้าพูดเลยว่าทุกคนอยู่เนี่ยฝันอย่างนี้เว้นแต่คนที่มันไม่เคยฝันนั้นมันถึงจะไม่มีแต่หาได้น้อยคนไม่เคยฝันส่วนใหญ่มันฝันแล้วมันจำไม่ได้ต่างหากเห็นไหมว่าความรู้สึกเป็นตัวตนเรานี่ย้ายไปอยู่ในความฝันหมดเลยแต่พอเราตื่นปุ๊บความรู้สึกเป็นตัวตนจึงมาปรากฏอยู่ในกายนี่เห็นไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคนละส่วนกันเลยความรู้ตัวนี้คนละอย่างกันเลยหากยังไม่เข้าใจผมจะยกตัวอย่างอีกเหมือนกุฏิของท่านกุฏิเปรียบเหมือนกับกายไอ้ตัวเราจริงๆนี่คือไอ้คนเนี่ยที่เป็นพวกท่านเองหรือเป็นตัวผมเองเนี่ยระหว่างที่ท่านอยู่กุฏิท่านจะรู้หมดว่าใครมาเดินใกล้กุฏิจะรู้หมดเลยใครมาเคาะกุฏิรู้หมดแต่ตอนนี้แหละถ้าไฟไหม้ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะอะไร
เพราะมันมาอยู่นี่ มันไม่ได้อยู่ในกุฏิไงนะผมต้องบอกว่าร่างกายน่ะระหว่างที่มันจิตมันทิ้งกายมาชั่วขณะหนึ่งน่ะมันจะร้อนจะหนาวมันก็ไม่รู้เรื่องยุงจะกัดแค่ไหนก็ไม่รู้เรื่องสังเกตไหมระหว่างที่มันอยู่ในกายนี่แค่มันบินผ่านแค่นั้นแหละไม่ต้องกัดหรอกรู้แล้วนะแค่มันไต่มีมดไต่นี่รู้สึกหมดแล้ว เห็นไหมเหมือนกันเลยถ้าได้รู้ว่ามันคนละส่วนกันอย่างนี้นะสี่ขันธ์เนี่ยเป็นเหมือนเชื้อไฟเนี่ยมันมีกายเวทนานะสัญญาความจำนะแล้วก็ความปรุงแต่งของสัญญานั้นเรียกว่าสังขารสี่อย่างนี้เกิดร่วมกันเลยในความคิดเดียวจะมีครบในสี่อย่างนี้อ้อตัดรูปออกพูดง่ายๆคือสามอย่างขออภัยพูดผิดเดี๋ยวจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ผิดความคิดเดียวนำไปสู่สามอย่างนี้นะคิดดีมีความสุขคิดไม่ดีก็มีความทุกข์เห็นไหมมีเวทนาในความคิดท่านคิดถึงเรื่องผู้หญิงท่านก็เกิดกามราคะขึ้นเกิดความยินดีพอใจขึ้นท่านคิดถึงเรื่องอดีตคิดถึงบ้านแล้วก็จะเกิดความรู้อยู่อะลักษณะนี้มันมีอยู่ในนั้นเมื่อจิตเรามาตั้งอยู่ในกายไอ้ตัวกายนี่ไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดแล้วนะไม่เกี่ยวกับความคิดแล้วนะตัวกายเนี่ยคือลมเนี่ยไม่ได้ไปคิดไม่ได้คิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ปรุงแต่งความคิดไม่มีอารมณ์ในความคิดนะหรือพูดง่ายคือจิตไม่ได้ตั้งอยู่ในสามอย่างนี้จิตตั้งอยู่เพียงแค่กายเมื่อกายดับหรือเรียกว่าตายแหละตายพร้อมกับลมจิตเกาะกับลมจนลมสุดท้ายประหนึ่งไฟที่หมดเชื้อท่านว่าไฟหมดเชื้อนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นไฟก็ดับไปด้วยถูกไหมไฟจะดับไปด้วยทันทีหากเชื้อไฟนั้นไม่มีแต่หากว่าไอ้กายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเป็นที่ตั้งของจิตได้จิตไหลไปคิดขึ้นมาปั๊บไปแล้วทีนี้เป็นภพขึ้นมาแล้วนะผมถึงบอกว่าต่อให้กายมันตายแต่มันมีเชื้อมาต่อแล้วต่อเอาจิตเนี่ยไฟนะภพของจิตก็ปรากฏขึ้นทันทีที่ผมเคยยกตัวอย่างไว้เรื่องของพระที่ท่านหวงจีวรท่านนั่นแหละนะพอท่านตายปั๊บท่านก็ไปเกิดเป็นสัตว์ที่อยู่ในจีวรนั้นยกตัวอย่างง่ายๆและการตายกับลมนี้เป็นการตายแบบพุทธะเป็นการตายเหมือนกับพระพุทธเจ้านะคนส่วนใหญ่ก็มักจะพูดถึงคำพูดของพระพุทธเจ้าครั้งสุดท้ายว่านะทำการแสดงธรรมครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะกายนี้เป็นของไม่เที่ยงนะไม่มีอะไรเที่ยงเธอจะได้สำคัญมั่นหมายจะได้ยึดมั่นถือมั่นเธอจะได้เป็นผู้ประมาทเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยศึกษามาแต่ผมกลับมองว่าจริงๆแล้วพระพุทธองค์แสดงธรรมครั้งสุดท้ายและเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดคือที่ท่านไล่ลมตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานหรืออะไรก็ตามอ่ะที่เราเคยศึกษากันเห็นไหมว่าท่านกำลังแสดงถึงการวางจิตอยู่ในลมหายใจตั้งแต่ขั้นต่ำๆจนถึงที่สุดถอยขึ้นถอยลงอย่างนั้นและท่านดับขั้นกลางๆถูกไหมในตำราก็บอกงั้นถูกไหมว่าดับลมพร้อมกันระบบเขาเรียกว่าดับอยู่ในขั้นกลางๆไม่สูงและไม่ต่ำหรือพูดง่ายๆคือมีจิตกับลมเป็นหนึ่งนะเมื่อลมดับปั๊บนะพระอนุรุทธะไม่รู้เลยว่าพระพุทธองค์อยู่ที่ไหนผู้ที่แสดงกันนี่ก็คือพระอนุรุทธะเป็นผู้ที่เฝ้าตามรู้วาระจิตพระพุทธเจ้า
นะในนั้นเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะเพราะท่านเป็นผู้เลิศในด้านนี้เป็นพระอัครที่เลิศในการยังรู้สิ่งนี้มันก็ไม่ได้ขัดแย้งกับสิ่งที่พระพุทธองค์สอนเลยว่าตายพร้อมกับลมหรือท่านบอกว่าเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสติท่านตัดรับรองไว้อย่างนั้นแสดงว่าท่านอยู่กับลมจนวันตายเห็นไหมว่ามันย้อนกลับมาถึงการที่ผมอุปมาว่าไฟกับเชื้อไฟเมื่อตายกับลมได้ปุ๊บไม่มีเชื้อใดมาต่อไฟก็ไม่มีย้อนกลับไปสมัยที่ท่านแสดงกับพราหมณ์ไว้ที่มีพราหมณ์มาถามถึงเรื่องนิพพานนะพอยุคนั้นนี่มันมีเรื่องนิพพานมาก่อนแล้วนะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาที่ซ้ำไปนะแล้วเขาก็มีพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นมากมายแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่แท้จริงนะเขาก็แสวงหาพระนิพพานเหมือนกันยุคนั้นนิพพานของแต่ละลัทธิก็จะต่างกันไปนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลัทธิแต่ละลัทธิจะเป็นความเชื่อว่านิพพานนี้เป็นเหมือนเมืองหนึ่งเท่านั้นแต่สำหรับพระพุทธองค์ไม่แสดงว่าอย่างนั้นท่านไม่กล่าวแสดงยังไงเลยในสภาวะนิพพานนี้นะมีพราหมณ์ไปถามว่านิพพานนั้นนะไปซ้ายหรือไปขวาไปบนหรือไปล่างไปที่ไหนกว้างแค่ไหนยาวแค่ไหนลึกแค่ไหนสถานที่แบบไหนพระพุทธองค์ไม่ทรงตอบสักอย่างนะจนพราหมณ์ท่านบอกว่างั้นข้าพเจ้าก็ไม่ศรัทธาแล้วนะเพราะว่าถามอะไรไม่ได้ใจความเลยท่านไม่แสดงความชัดเจนในเมื่อท่านตอบไม่ชัดเจนกับผมก็ไม่ศรัทธาท่านดีแล้วที่เธอไม่ศรัทธาเราว่าเธอเห็นกองไฟนั้นไหมเห็นพระพุทธเจ้าค่ะเธอว่าไฟนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะมีเชื้อไฟหากเชื้อไฟนั้นหมดไปเธอว่าไฟนั้นไปอยู่ที่ไหนนั่นคือคำตอบของพระพุทธเจ้ามันก็ลงไปที่คำที่ท่านแสดงไว้ว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุแล้วก็ดับที่เหตุนะนี่คือการดับเหตุแห่งการเกิดที่แท้จริงนะท่านนึกกล่าวว่าหวังผลได้เลยว่าอานาปานสติเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินี้หากบุคคลนั้นเจริญไว้มากแล้วเจริญไว้ดีแล้วหากท่านเจริญไว้มากท่านก็เป็นพระอนาคามีหากท่านเจริญไว้บริบูรณ์แล้วท่านก็คือพระอรหันต์นะแล้วพูดภาษาบ้านๆนี้แหละแล้วมันไม่คุ้มค่าที่จะฝึกให้มันชัดเจนเหรอนะนี่ขนาดแสดงธรรมไม่ชัดขนาดนี้แล้วว่าหวังผลได้นะท่านยังจะแอบอิงกรรมฐานอื่นอยู่เหรอซัดมันไปเลยดิมันมีธรรมไหนที่แสดงไว้ชัดขนาดนี้ไหมที่พระพุทธองค์ตัดรับรองไว้เองเนี่ยนะผมกล้าบอกเลยว่านี่เป็นหนทางเดียวที่ชัดเจนที่สุดมรรคมีองค์8อยู่ในอานาปานสตินั่นแหละสติปัฏฐาน4อยู่ในอานาปานสติโพชฌงค์7ก็อยู่ในอานาปานสตินะอริยสัจ4ก็คืออานาปานสติมันคือสิ่งเดียวกันเลยศีลสมาธิปัญญาอยู่ในอานาปานสติเพราะอานาปานสตินี่คือหนทางเดินที่ไม่มีทุกข์อย่างแท้จริงหรือเรียกว่ามรรคนะมรรคคือเส้นที่ปลอดภัยการเป็นอยู่ที่ปลอดภัย นะหรือหนทางวิธีปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์เป็นผู้ที่พ้นออกจากทุกข์อย่าลืมนะพระพุทธองค์ตรัสว่าเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสติแสดงว่าชีวิตของท่านนี่เป็นอยู่ด้วยลมหายใจต่อให้ท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามท่านก็มีความเขาเรียกว่าความรู้หรือเครื่องอยู่นั่นคือลมเป็นอยู่ด้วยลมหายใจแสดงว่าท่านเดินอยู่บนมรรคอยู่บนหนทางนี้ที่ปลอดภัยนะจนหนุนสุดท้ายหนุนเมื่อดับลมหนุนนะเป็นวันที่ท่านเป็นอิสระอย่างแท้จริงนะวันตายของท่านนั่นแหละนะคือวันที่พระพุทธองค์เป็นอิสระอย่างแท้จริงนะผมเคยได้ยินองค์หลวงตามหาบัวท่านพูดไว้ว่างานที่หนักที่สุดแล้วคือการแบกธาตุขันธ์นี้นะ
เป็นสิ่งเดียวที่ท่านยังหนักอยู่ผมเคยได้ยินกันนี้จากหลวงตามหาบัวเช่นกันผมก็ไม่เข้าใจหรอกตอนนั้นหรือผู้ประสานบ้านทุกแต่กายทุกอยู่แต่ทุกแต่นี่แหละทุกแต่กายนี่แหละแต่ถาดแต่ขันนี่แหละแต่ใจเฮ้านี่มันล่าเริงนั่นนี่บอกภาษาบาลๆมันเข้าใจยังไงใจเฮ้านี่มันคนละอย่างแล้วเป็นเอกเทศแล้วเป็นอิสระแล้วนี่ว่ามันอาจหารแน่นะอันนี้ในภาษาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแสดงไว้นะก็หวังว่าในสิ่งที่ผมแสดงในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังนะหากหมู่คณะมีอะไรสงสัยในเรื่องของอานาปานสตินะก็ขอให้ไปถามส่วนตัวได้นะไม่ต้องกลัวผมหรอกจริงๆผมใจดีที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะผมไม่ได้ดุเหมือนหน้าผมหรอกผมไม่เคยตำหนิใครเลยนะแล้วไม่เคยประหารใครด้วยไปสนทนากันได้บางทีผมก็พูดไปงั้นแหละผมขี้เกียจตอบที่ว่าไปดูลมไม่ได้ทุกลมหายใจค่อยมาถามผมบางทีมันก็ต้องการกำลังใจต้องการความชัดเจนอยู่บ้างหากไม่ชัดเจนเราก็ไม่รู้จะปฏิบัติไปยังไงเหมือนกันมันสงสัยอยู่ว่ามันถูกหรือมันผิดอันนี้ผมเข้าใจดีเพราะผมก็เคยเป็นมาก่อนนะแต่ใจของคนมันต่างกันเพราะฉะนั้นหมู่คณะเราหากมีความสงสัยใดก็ไปถามได้นะฉันมิตรพี่น้องกันนี่แหละเราคือพี่น้องกันแล้วนะเราอยู่ในวงของพระพุทธเจ้ามีพ่อคนเดียวกันนะเราก็คือพี่น้องกันนะใครตายก่อนก็เผากันแค่นั้นเลยนะผมตายก่อนก็เผาผมก่อนพวกท่านตายก่อนผมก็จะช่วยเผานะมันก็แค่นั้นนะนี่เรียกว่ากัลยาณมิตรข้างนอกนะกัลยาณมิตรข้างนอกส่วนกัลยาณมิตรข้างในอยู่ข้างในนั้นอยู่ข้างในนั้นมันอยู่ในนี้กัลยาณมิตรที่แท้จริงนะท่านจงคบสตินั่นแหละเป็นกัลยาณมิตรของท่านนะส่วนผมเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรภายนอกเพื่อนหมู่คณะเป็นเป็นเพื่อนข้างนอกอ่ะลิ้นมันก็พันกันไปแล้วไอ้กัลยาณมิตรนี่พูดเร็วก็ไม่ได้นะเอาวันนี้ก็สมควรแก่เวลาพอ